สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ฟุตเฮลวาไรตี้นำเสนอเมนูยำมะม่วงมะม่วง3 ลูกนำมาปอกเปลือกแล้วสับเป็นชิ้นหัวหอมล้างให้สะอาดแกะเปลือกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นบางๆโรยเกลือ 1-2 ช้อนชาน้ำตาลทราย 1-2 ช้อนชาผงปรุงรส 1-2 ช้อนชาใส่พริก2 ช้อนโต๊ะพริกป่นข้าวคั่ว1 ช้อนโต๊ะน้ำปลา 1-2 ช้อนชาน้ำปลาร้า 1-2 ช้อนชาคนให้เข้ากัน